สวัสดีครับ What is this นี่คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอโลฮาฮาวายกันนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นหมู่เกาะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินเจริญใจไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สวยงามแปลกตากิจกรรมต่างๆไปจนถึงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีการแสดงของเหล่านักรบพื้นเมืองรวมอยู่ด้วยแต่ที่ฮาวายนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งขบวนสวนสนามของเหล่านักรบโบราณที่โด่งดังไม่แพ้กันพวกเขาเหล่านั้นจะพากันออกมาเดินขบวนไปทั่วทั้งเกาะทั่วทุกเกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะเล็กเกาะใหญ่จะในป่าหรือในเมืองเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีใครสามารถบอกเวลาและสถานที่ที่ชัดเจนแน่นอนได้รู้เพียงแต่ว่าก่อนที่พวกเขาจะมาถึงเพื่อนๆจะได้ยินเสียงกลองเสียงแตรสังและเสียงโห่ร้องตะโกนซ้ำๆเหมือนคำปลุกใจของเหล่าทหารและเห็นแสงไฟจากคบเพลิงทอดเป็นแนวยาวมาแต่ไกลไปตามขบวนสวนสนามนั้นด้วยบางครั้งก็จะมีกลิ่นเน่าเหมือนศพลอยมาอีกต่างหากที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เห็นพวกเขาและไม่ใช่ทุกคนที่ได้เห็นพวกเขาจะมีชีวิตรอดกลับมาได้แต่ก็มีคนที่รอดมาได้บอกว่าเท้าของพวกเขานั้นลอยอยู่เหนือพื้นดินพื้นน้ำแล้วยังเดินทะลุกำแพงและสิ่งกีดขวางต่างๆไปได้อีกด้วยเห็นอย่างนี้รับรองได้เลยครับว่าไม่ใช่คนแล้วล่ะครับว่าแต่เพื่อนๆพอจะเคยได้ยินเรื่องราวของพวกเขามาบ้างหรือเปล่าถ้าเคยก็ช่วยมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าพวกเขามีชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของพวกเขาก็คือ Night Marchers of Hawaii หรือ Huacaipo หรือขบวนสวนสนามยามราตรีแห่งหมู่เกาะฮาวายนั่นเองมันเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากในรัฐฮาวายแต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูชาวไทยอย่างเราๆสักเท่าไหร่พวกเขาเป็นวิญญาณของเหล่านักรบที่มีร่างกายสูงใหญ่กำยำบึกบึนแต่งตัวเต็มยศด้วยชุดชนเผ่าถือหอกถือตะบองกลองสังและคบเพลิงนอกจากนั้นในบางครั้งก็จะมีเทพเจ้าของชาวฮาวายมาร่วมเดินอยู่ในขบวนด้วยซึ่งแสงไฟของขบวนพวกนี้ก็จะสว่างขึ้นอีกมากและบ่อยครั้งที่พวกเขาจะปรากฏกายขึ้นพร้อมกับสายหมอกตามตำนานเล่าว่าพวกเขาเป็นเหล่าทหารองครักษ์ของกษัตริย์หรือหัวหน้าเผ่าในสมัยโบราณที่ยังมีระบบวรรณะเข้มข้นอยู่มากและเชื่อว่ากษัตริย์หรือหัวหน้าเผ่านั้นเป็นร่างอวตารของเทพเจ้าห้ามชาวบ้านทั่วไปจ้องมองเด็ดขาดดังนั้นแล้วเมื่อท่านจะเดินทางผ่านที่ชุมชนจึงต้องมีขบวนนักรบเหล่านี้คอยล้อมหน้าล้อมหลังปิดบังพระวรกายและประโคมเสียงกลองเสียงแตรสังมาก่อนเพื่อให้ชาวบ้านได้รู้แล้วหลบเข้าไปอยู่ในบ้านหรือรีบถอดเสื้อผ้าออกแล้วนอนคว่ำลงกับพื้นก้มหน้าลงมองพื้นดินเพื่อเป็นการแสดงความเคารพตามประเพณีอ๋อหากผู้ใดจ้องมองไปยังกษัตริย์หรือหัวหน้าเผ่าแล้วจะต้องถูกลงโทษด้วยการประหารชีวิตดังนั้นท่านจึงมักจะเลือกเดินทางในตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งบรรดาองครักษ์เหล่านี้ก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไปแม้ว่ากษัตริย์หรือหัวหน้าเผ่าและตัวของพวกเขาเองจะได้ตายจากไปแล้วก็ตามแต่ยังมีอีกตำนานหนึ่งเล่าว่าพวกเขาเป็นเหล่านักรบที่ถูกสาปให้เดินไปตามสนามรบโบราณและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆรอบๆหมู่เกาะตราบชั่วนิรันดร์เพื่อตามหาศัตรูและต่อสู้ปกป้องดินแดนของพวกเขาหรือล้างแค้นคนที่ฆ่าพวกเขาหรือแม้กระทั่งเดินทางตามหาประตูไปสู่โลกหน้าซึ่งตำนานนี้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่สบตากับพวกเขาจะต้องเสียชีวิตลงแล้วร่วมเดินทางไปกับขบวนของพวกเขาด้วยดังนั้นหากเพื่อนๆได้ไปเที่ยวฮาวายแล้วได้ยินเสียงโห่ร้องเสียงกลองเสียงแตรสังได้กลิ่นเหม็นเน่าเห็นทิวแสงไฟมาแต่ไกลในยามค่ำคืนก็จงรีบหาที่ซ่อนตัวซะจนกว่าเสียงเหล่านั้นจะจางหายไปหรือถ้าเพื่อนๆหนีไม่ทันแล้วจริงๆก็คงต้องแก้ผ้านอนคว่ำหมอบลงมองพื้นดินเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วล่ะนะครับนอกเสียจากว่าเพื่อนๆเป็นลูกหลานของหนึ่งใน Night Marchers เหล่านั้นซึ่งถ้าเขามองเห็นเพื่อนๆเขาก็จะตะโกนว่า Now
ซึ่งแปลว่าของข้าคนอื่นก็จะไม่มายุ่งเพื่อนๆก็จะได้รับการไว้ชีวิตแต่ถ้าไม่มีใครในนั้นเลยที่เป็นต้นตระกูลของเพื่อนๆพวกเขาก็จะตะโกนว่าเอียซึ่งแปลว่าแทงมันแล้วเพื่อนๆก็คงจะต้องมีอันเป็นไปแหละนะครับโดยปกติแล้ว Night Marchers จะเดินทางเป็นเส้นตรงและเดินทะลุสิ่งกีดขวางต่างๆได้แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่จะสามารถยับยั้งพวกเขาไว้นั่นก็คือต้นทีหรือต้นหมากผู้หมากเมียนั่นเองซึ่งชาวฮาวายเชื่อว่าถ้าปลูกเอาไว้รอบๆบ้านแล้วเหล่า Night Marchers จะหลีกเลี่ยงไม่เข้ามาใกล้บริเวณบ้านแล้วมันยังช่วยปกป้องสิ่งชั่วร้ายอื่นๆได้อีกด้วยปัจจุบันยังคงมีรายงานและการกล่าวอ้างมากมายว่าได้พบแสงไฟของขบวนคบเพลิงเคลื่อนที่ลงมาจากภูเขาที่เต็มไปด้วยผืนป่าผาชันและไม่มีถนนหรือเส้นทางใดๆทอดยาวเป็นไมล์ๆซึ่งเชื่อว่าเป็นเหล่า Night Marchers ที่ลุกขึ้นมาจากหลุมฝังศพของพวกเขาแล้วตั้งขบวนกันเดินออกไปตั้งแต่ฟ้ามืดหลังตะวันตกดินไปจนถึงตะวันขึ้นในยามรุ่งสางโดยผู้คนที่ได้พบเห็น Night Marchers กันบ่อยที่สุดนั้นก็คือบนเกาะโอวาฮูซึ่งอาจจะเป็นเพราะมันมีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดก็เป็นได้โดยเฉพาะใน4คืนสำคัญของเดือนที่ถ้านับตามปฏิทินจันทรคติแบบฮาวายแล้วจะเป็นคืนของเทพเจ้าสูงสุด4องค์ของฮาวายคือประมาณขึ้น15ค่ำและแรม 14-15 ค่ำตามปฏิทินจันทรคติแบบไทยนั่นเองเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือในปี 2012 มีกล้องวงจรปิดที่ตึก Davies Pacific Center ในตัวเมืองโฮโนลูลูสามารถบันทึกภาพของขบวน Night Marchers เอาไว้ได้หลังจากที่มีหมอกควันปริศนาปรากฏขึ้นแล้วก็มีแม่บ้านกะกลางคืนคนหนึ่งได้ไปพบเข้าหลังจากนั้นเธอก็ได้เสียชีวิตลงในวันรุ่งขึ้นและอีก1 เดือนต่อมาก็มีคนเห็นเธอร่วมอยู่ในขบวนของ Night Marchers เดินหายเข้าไปในกำแพงเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ Night Marchers of Hawaii ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วชอบหรือไม่ชอบมีความคิดเห็นอย่างไรก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ